ตอนที่ 23 มาชมวิธีการผลิตอุปกรณ์รั้วของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้ สวัสดีครับ ผมชเวงโล่เจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลย และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกัน
คลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการติดตั้งขอบรั้วของแต่ละชั้นของเรือจำลองลำนี้กันมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางเฉวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของเฉวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปานนีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเลยจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างเฉวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเฉวงชิปโมเดลเพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปและชมคลิปถัดไปของช่องเฉวงชิปโมเดลด้วยนะครับสวัสดีครับ